2 ท่านนะคะซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีบุญโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้เข้าสู่โครงการในการเฟ้นหาบุคคลในภาพประวัติศาสตร์ที่ได้มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดเมื่อหลายปีก่อนนะคะท่านแรกค่ะซ้ายมือดิฉันคือกำนันเสถียรมีบุญกำนันตำบลพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะคะแล้วก็ได้เฝ้ารับเสด็จเมื่อปีพุทธศักราช 2533 25 พฤศจิกายน 2533 นะคะส่วนท่านขวามือของดิฉันนะคะก็มีโอกาสดีมากๆรับราชการใหม่ๆในเวลานั้นก็ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะคุณประพันธ์ภูสุดแสวงวันนี้วัย 66 ปีแล้วแต่ตอนนั้นที่ได้เฝ้าเนี่ยคือ 26 ปีโอ้เป็นข้าราชการหนุ่มๆเลยนะคะตื่นเต้นกันแทนเลยนะคะเอาถามข้าราชการหนุ่มก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่รับราชการแล้วทราบข่าวว่าจะเสด็จมาและจะได้เฝ้าตอนนั้นเตรียมตัวกันยังไงคะคือสิ่งที่เตรียมตัวเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการพระราชประสงค์ซึ่งผมเป็นพัฒนากรตรีประจำอำเภอชะอำแต่ว่าพักค้างนอนประจำในหมู่บ้านอยู่กับชาวบ้านครับบ้านก็เป็นเขาปลูกให้เป็นฝาลำแพนราคาแฝดเป็นกระต๊อบเหมือนชาวบ้านเหมือนเป็นเพิงเป็นกระต๊อบอย่างนี้เลยครับเป็นคนหนุ่มคนเดียวที่ยังไม่แต่งงานแล้วก็ไม่มีครัวฮะก็คือไม่มีการทำครัวไปทานข้าวบ้านชาวบ้านก็จะกลับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนั่งคุยกันคือการเป็นพัฒนากรก็คือการจะต้องไปทำงานคลุกคลีกับประชาชนเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าโครงการนี้เป็นโครงการพระราชประสงค์สิ่งที่ต้องเตรียมตัวอันที่1ก็คือระบบข้อมูลเนี่ยเราต้องรู้จักประชาชนทุกคนรู้ว่าพื้นที่ตรงไหนมีปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องเก็บสำรวจไปแล้วนะครับด้านที่2เนี่ยรู้จักคนรู้จักพื้นที่แล้วรู้สถานการณ์แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเพราะสมเด็จเจ้าอยู่หัวเสด็จเนี่ยเราต้องใช้ราชาศัพท์เป็นด้วยนะต้องพูดราชาศัพท์ข้าราชการต้องเตรียมตัวเรื่องเหล่านี้ต้องเตรียมตัวด้วยครับค่ะทีนี้ทำกันบ้านแล้วเพราะว่าทราบข่าวมาว่าเวลาที่เสด็จที่ไหนแล้วก็ทรงตรัสถามในเรื่องรายละเอียดเนี่ยผู้ที่เฝ้าอยู่ผู้ที่รับราชการอยู่เนี่ยต้องตอบให้ได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าท่านมีข้อมูลมากกว่าเราหลายเท่าเลยจริงๆแล้วถูกไหมคะอันนี้ได้ยินมาแบบนี้ตลอดแล้ววันนั้นทรงตรัสถามอะไรบ้างคะวันนั้นมีวันที่เสด็จนะฮะจะมีข้าราชการหลายฝ่ายซึ่งเสด็จมาข้าราชการหลายฝ่ายซึ่งมารอรับเสด็จอยู่ด้วยเนื่องจากว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเป็นการส่วนพระวงศ์คือไม่มีหมายกำหนดการฉะนั้นก็จะต้องคือพระองค์ขับรถเองดูส่งขับรถเองนะแล้วข้าราชการทั้งหลายเนี่ยถ้ามาไม่ทันเนี่ยเสียก็เลยมีการมารอตามจุดต่างๆนะฮะมารอตามโครงการเช่นหุบกระพงตรงคนด้วยแล้วก็ท่านเสด็จจริงๆมาตรงนั้นก็วันนั้นหลายฝ่ายเดียวกันพระองค์ท่านจะรับสั่งโดยรวมๆที่เน้นไปในเรื่องของชลประทานเพราะว่าโครงการดอนขุนห้วยเนี่ยเป็นโครงการที่ชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าดอนนะฮะเพราะนั้นขาดแคลนน้ำดินเป็นทรายชาวบ้านต้องอดทนต้องสู้จึงอยู่ได้พระองค์ท่านจึงมาเยี่ยมเยียนเพื่อที่จะหาทางช่วยจัดหาน้ำพระองค์ท่านกลางแผนที่จะเห็นภาพว่าพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์แต่ว่าประทับกับพื้นหญ้าพื้นดินเลยครับคนไทยคุ้นภาพแบบนี้ดีแล้วพระองค์ท่านประทับอยู่ตรงนี้นานมากครับเกือบชั่วโมงมั้งครับที่นั่นประทับอยู่แล้วก็ทรงงานทรงซักถามนู่นนี่ข้อมูลรายละเอียดเลยใช่ไหมคะในแผนที่นั้นระบุว่ามันมีพื้นที่ด้านเหนือของโครงการไปจะมีลักษณะเป็นภูเขาแล้วก็มีเป็นท้องกระทะซึ่งพระองค์ท่านบอกว่าดูจากแผนที่แล้วน่าจะเป็นส่วนที่น่าจะจัดเป็นอ่างน้ำขนาดเล็กให้กับเกษตรกรได้นะฮะซึ่งเรื่องนี้ทางมีทั้งปลัดจังหวัดแล้วก็ผู้อำนวยผู้ในการโครงการชลประทานจังหวัดก็ได้ให้ข้อมูลซึ่งผมเรียนตรงๆครับว่าทุกคนเนี่ยข้อมูลน้อยกว่าพระองค์ท่านนะครับเพราะพระองค์ท่านมีแผนที่ดูแล้วพูดตรงๆว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะมีพื้นที่บริเวณนี้ด้วยหรือที่จะจัดน้ำคือแผนที่พระองค์ท่านละเอียดกว่าแผนที่ทางราชการมีอีกเพราะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยรู้ล่วงหน้ามาหมดแล้วว่าตรงไหนเป็นอะไรแค่ไหนอย่างไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยจะต้องไปสำรวจดูว่าถ้าทำแล้วจะคุ้มหรือได้ประโยชน์คุ้มค่าแค่ไหนเพียงไรค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่เสด็จพระราชดำเนินในวันนั้นวันเสาร์ที่15 มิถุนายน 2517นะคะตื่นเต้นมากไหมวันนั้นยอมรับว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นด้วยครับสั่นด้วยเลยเพราะว่าเด็กสมัยนั้นอายุ26นี่เด็กมากนะฮะ
คือถ้าไปดูที่ก็ฝันครับเพราะพระองค์ท่านเนี่ยคือพระองค์ท่านคือเข้าใกล้ก็รู้เลยว่าพระองค์อยู่ใกล้พระองค์ท่านก็รู้เลยว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีพระบารมี มีพระบารมี พระบารมีพวกเราเกิดความรู้สึกทันทีความตื้นตันใจความจงรักภักดีทั้งหลายทั้งปวงมันสมอยู่ในใจแล้วก็ทำให้เราตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะแล้วเคยจำมาจนถึงวันนี้วินาทีนะแต่ละวินาทีที่ผ่านไปนี้ไม่ลืมเลยนะคะค่ะในความทรงจำตลอดจนบัดนี้ครับค่ะมาถึงกำนันเสถียรบ้างนะคะกำนันเสถียรเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2533 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ไหนยังไงถึงเป็นที่มาของภาพนี้คะที่มาของภาพนี้นะครับวันที่25 พฤศจิกายน ปี 2533 นะครับท่านเสด็จไปโครงการห้วยน้ำทอนของอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วก็ท่านก็ไปวัดหินปักเป้งก่อนนะครับอันดับแรกท่านไปวัดหินปักเป้งไปสนทนาธรรมกับเจ้าคุณเทศรังสีหรือว่าหลวงปู่เทศหลวงปู่เทศทั้งหมดนะครับท่านก็หลังจากนั้นท่านเสด็จมาถึงวัดหินปักเป้งประมาณ 4 โมงเย็นแล้วก็สนทนาธรรมอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงหลังจากนั้น6 โมงเย็นท่านก็เสด็จออกมาเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็เสด็จมาท่านเดินมานะครับเดินมาแล้วมาหยุดอยู่ที่ผมมาหยุดปั๊บตรงหน้าผมเลยทำให้ผมตกใจนะครับว่าผมก็มองลงกราบแล้วก็ตื่นเต้นขนาดไหนมันมีเหมือนอะไรมาจุกอยู่ในคอหอยเนี่ยครับตอบท่านไม่ถูกท่านบอกว่าให้ไม่ต้องพูดราชาศัพท์พูดตรงๆพูดชาวบ้านนี่แหละนะกำนันท่านเขาบอกอย่างนี้ท่านตรัสถามอะไรถ้าท่านตรัสถามผมเรื่องการปลูกมะเขือเทศถ้าหากว่ามีอ่างเก็บน้ำแล้วการปลูกมะเขือเทศการปลูกสับปะรดการปลูกอ้อยปลูกพริกปลูกยาสูบเนี่ยจะดีไหมท่านก็บอกอย่างนั้นหลังจากที่ผมบอกทั้งหมดมันมีอยู่ทั้งหมด43 หมู่บ้านอยู่ในเขตผม43 หมู่บ้านผมก็ท่านก็จะถามตั้งแต่หมู่บ้านหมู่ที่1ที่2ที่3ที่4ละเอียดเลยละเอียดยิบนะครับท่านจะเปิดแผนที่นะครับเปิดแผนที่ดูตามรูปนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าท่านเปิดแผนที่ท่านจะบอกว่าหมู่บ้านนี้ทำอะไรนะครับผมก็ตอบว่าหมู่บ้านนี้ปลูกยาสูบหมู่บ้านนี้ปลูกมะเขือเทศหมู่บ้านนี้ปลูกพริกอะไรต่างๆ15 หมู่บ้านผมต้องตอบให้ได้รายละเอียดทั้งหมดถวายกับทูลท่านละเอียดเลยครับท่านจะดูแล้วก็ชี้แผนที่ให้ผมดูผมก็ชะโงกไปดูแผนที่แล้วก็ตอบท่านไปนะครับเพราะว่าท่านให้พูดแบบชาวบ้านก็ทำให้ผมได้สบายใจไม่เกรงในตอนนั้นและนี่มีในภาพมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จด้วยแล้วก็ประทับอยู่ใกล้ๆแบบนี้เป็นหนูขนลุกเลยเนี่ยขนลุกครับขนลุกเพราะว่าเหมือนมีเทพเจ้ามานั่งอยู่ตรงหน้าของผมอย่างเงี้ยแล้วก็ถามการอยู่ดีกินดีของชาวบ้านของผมนะครับทำให้ชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับก็มีเศรษฐกิจดีมีหลายโรงงานที่ไปเปิดอยู่ตรงนั้นนะครับมีการปลูกมะเขือเทศปลูกยาสูบปลูกพริกปลูกอะไรดีขึ้นมากนะครับเพราะว่ามีโครงการห้วยน้ำทอนเนี่ยห้วยน้ำทอนทำให้พวกเรามีน้ำใช้มีการมาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวครับโครงการนั้นนะครับทำให้ผมไม่ลืมไปตลอดชีวิตแล้วก็วันนั้นนะครับวันที่ท่านได้มาอยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยเหมือนโลกทั้งโลกหยุดเต้นหยุดอยู่ตรงนั้นเหมือนหยุดอยู่ตรงนั้นนะครับใจหายว่าอะไรต่างๆแต่ดีนะหัวใจไม่หยุดเต้นความปลื้มปิติยินดีมันไม่มีอะไรที่จะเสมอเหมือนแล้วครับที่สุดของชีวิตแล้วค่ะทีนี้ทั้งสองท่านมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่าท่านผู้ชมทราบดีนะคะว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมี 4,000 กว่าโครงการแต่ปรากฏว่าเกินครึ่งที่เป็นโครงการเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับชลประทานนั่นคือหัวใจสำคัญของการที่จะพลิกฟื้นชีวิตของเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ให้อยู่ดีกินดีนะคะหลังจากวันที่ได้รับเสด็จจนกระทั่งถึงปัจจุบันเห็นความแตกต่างไหมคะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะเสด็จก่อนหน้าที่จะมีโครงการต่างๆพระราชทานมาและชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ของทั้งสองท่านวันนี้เนี่ยมันแตกต่างหน้ามือเป็นหลังมือยังไงคะ
ครับความแตกต่างตรงนี้เนี่ยปรากฏชัดมากเลยนะครับคือถ้าดูฐานะความมีอยู่ดูบ้านเรือนจากกระต๊อบเนี่ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นบ้านเป็นบ้านตึก บ้านไม้บ้านตึก บ้านตึกใหญ่โตเพราะว่าเกษตรกรของพระองค์เนี่ยผมว่าเป็นบุญญาธิการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปกเกล้าปกกระหม่อมที่ไหนที่ท่านเสด็จไปพระเดินไปที่นั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ดีกินดีและเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งสามารถที่จะสร้างฐานะความเป็นอยู่นี้เป็นเพราะได้ขวัญและกำลังใจด้วยไหมคะผมเชื่อว่าขวัญและกำลังใจและพระบารมีปกเกล้าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยอันนี้เป็นเรื่องใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็แล้วพิสูจน์มาแล้วแต่เชื่อตรงนี้ว่าที่ใดที่พระองค์เสด็จไปที่นั้นจะเจริญรุ่งเรืองเกษตรกรขณะนี้เนี่ยครับถ้ามีโอกาสไปเยือนเราก็จะเห็นว่าถนนทางเป็นจากรูปรังกลายเป็นถนนลาดยางบ้านเรือนพืชพันธุ์ธัญญาหารเต็มไปหมดแล้วที่ดินตรงนั้นจากที่พูดง่ายๆเปลี่ยนเป็นที่ดินเป็นที่ดินทองเป็นผืนดินทองเลยตอนนี้เป็นผืนแผ่นดินทองตรงนั้นเลยค่ะเพราะว่าปลูกอะไรก็งดงามปลูกอะไรก็ดีไปหมดมันเป็นเพราะเชื่อว่าพระมหากรุณาธิคุณขององค์ท่านเนี่ยทำให้ประสบนิกรเกิดความขยันขันแข็งและทำให้โครงการนี้กลายเป็นโครงการตัวอย่างของความเสร็จซึ่งเรามองดูว่าโครงการเหล่านี้ก็ขยายผลออกไปยังหมู่บ้านอื่นๆที่หลายหมู่บ้านได้เข้ามาก็มาดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ไปขยายผลขออนุญาตเสริมนะคะก็คือว่าโครงการในพื้นที่นี้นี่นะคะที่คุณประพันธ์เล่าถึงเนี่ยคือไร่ดอนขุนห้วยนะคะและสหกรณ์การเกษตรหกกระพงจำกัดนะคะซึ่งเสด็จไปก็ทรงงานในเรื่องของการจัดทำอ่างเก็บน้ำระบบชลประทานการปลูกและการสกัดน้ำมันมิ้นท์โภชนาการของศูนย์เลี้ยงเด็กการผลิตเครื่องใช้สอยด้วยวัสดุพื้นบ้านของกลุ่มสตรีแล้วก็ความร่วมมือในระหว่างหน่วยงานราชการในการพัฒนาที่ดินเพื่อปลูกพืชผักพืชสวนและพืชไร่เป็นต้นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ก้าวเข้าไปสู่พื้นที่ของเกษตรกรนับเนื่องจากภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้นะคะค่ะก็คงจะเหมือนกันนะคะจากก่อนหน้าที่เสด็จกับหลังเสด็จเมื่อกี้ท่านกำนันก็ได้เล่าไปแล้วว่าคือชีวิตคนก็เปลี่ยนเลยนะคะสุดท้ายค่ะอยากจะให้กล่าวถวายพระพรพระองค์ท่านด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างไรบ้างนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะครับในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเจริญพระชนพรรษาครบ87พรรษาในวันที่5ธันวาคม2557นี้ก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างที่สุดก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกได้ดลบันดาลพระองค์ท่านได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงหายจากพระประชวรและทรงมีพระชนมายุยืนยาวนานเพื่อเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยให้นานที่สุดครับค่ะขอบพระคุณค่ะกำนันค่ะครับก็ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปตลอดกาลนานนะครับค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะกับเรื่องราวแห่งความประทับใจการตามหาบุคคลในภาพประวัติศาสตร์การเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชกรณียกิจในท้องถิ่นต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็ได้ค้นพบบุคคลที่อยู่ในภาพ9ภาพแห่งความประทับใจนี้กันแล้วนะคะและทั้งหมดก็ได้ไปร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่3ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะนี่ก็เป็น1กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา5ธันวาคมพุทธศักราช2557ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ